ถ้าการหายไปของฉันมันดีสำหรับเธอถ้าการที่ไม่ได้เจอแล้วทำให้เธอรู้สึกดีก็จะไม่รบกวนใจที่ยอมหายไปแต่โดยดีถ้าเธอต้องการแบบนี้ฉันก็ยินดีที่จะทำ